วัสดีค่ะพบกับนี้ในใครๆก็เข้าครัวค่ะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูการทำฟอกคาเชียเบรดกันค่ะฟอกคาเชียเป็นการทำขนมปังที่ใช้โอลิฟออยล์เป็นเบสนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูการแต่งหน้า2แบบด้วยกันค่ะวันนี้มีคอนเคอร์เนลเชอร์รี่โทมาโต้ค่ะอีกอันหนึ่งเป็นโรสแมรี่กับเชอร์รี่โทมาโต้เราไปดูส่วนผสมกันค่ะส่วนผสมของฟอกคาเชียค่ะมีแค่4อย่างนะคะแป้งอเนกประสงค์ค่ะน้ำยีสต์แล้วก็เกลือค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนของการแต่งหน้าฟอกคาเชียของเราวันนี้ค่ะในส่วนผสมของฟอกคาเชียหน้าแรกนะคะจะมีโทมาโต้ค่ะเป็นเชอร์รี่โทมาโต้คอนเคอร์เนลนะคะใบเบซิลหั่นแล้วก็เกลือค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมหน้าที่2กันค่ะส่วนการแต่งหน้าของฟอกคาเชียแบบที่2นะคะมีเชอร์รี่โทมาโต้ค่ะหอมแขกหั่นซอยนะคะโรสแมรี่ค่ะแล้วก็มีฮิมาลายันซอลต์ที่เป็นซอลต์เฟลกค่ะส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำฟอกคาเชียกันค่ะก่อนอื่นนะคะง่ายๆเลยค่ะส่วนผสม4อย่างค่ะแป้งเกลือยีสต์น้ำค่ะยีสต์กับเกลือไม่ชอบกันนะคะอย่าลืมว่าต้องเทแยกกันก็เดี๋ยวพอคนให้เข้ากันนะคะมันจะได้แป้งที่ค่อนข้างเละนะคะไม่ต้องตกใจเราจะนวดแป๊บเดียวสูตรนี้ไม่ได้ใส่โอลิฟออยล์นะคะในบางสูตรเขาจะใส่โอลิฟออยล์เยอะมากแต่ว่านี่ตัดโอลิฟออยล์ไปใส่ตอนที่ก่อนอบเดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะแล้วแต่อุณหภูมิห้องนะคะ1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงครึ่งรอให้แป้งขึ้นมันจะขึ้นนิดเดียวเท่านั้นแหละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะตอนนี้เราพักแป้งฟอกคาเชียเอาไว้ครบ1 ชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูการทำต่อไปกันค่ะก่อนอื่นนะคะให้เทโอลิฟออยล์ค่ะลงไปในถาดอบของเรานะคะเอาให้ประมาณท่วมก้นถาดเลยค่ะใครที่ตกใจน้ำมันนะคะให้สกิปเมนูนี้ไปเลยนะคะมันใช้น้ำมันเยอะมากแต่มันอร่อยมากเสร็จแล้วเราก็จะเทโดนะคะลงไปในถาดเลยค่ะโดมันจะเละๆแบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆแผ่แป้งไปด้านข้างนะคะระวังขานะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งแป้งไว้อีกประมาณ1 ชั่วโมงนะคะแป้งมันจะพองขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันค่ะก่อนอบตอนนี้แป้งฟอกคาเชียของเราก็พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันค่ะอันนี้เป็นเชอร์รี่โทมาโต้กับโรสแมรี่นะคะก็กระจายไปค่ะแป้งมันจะนุ่มมากแล้วก็ค่อนข้างเละนะคะข้างในก็จะแบบแอรี่นิดนึงมันจะแบบว่าเป็นฟองเหมือนกับพวกแป้งชาบัตต้าที่เป็นโอลิฟออยล์เบสแล้วก็อันนี้เป็นหอมแขกที่ซอยไว้นะคะแล้วก็โรสแมรี่ค่ะทีนี้เรามีฮิมาลายันซอลต์ใช่ไหมคะมันจะเป็นเม็ดใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆโรยไปกระจายค่ะเวลากัดแล้วมันจะโดนเกลือเล็กๆโอลิฟออยล์อีกรอบค่ะมันก็จะตกใจนิดนึงว่าทำไมใช้เยอะนะคะเดี๋ยวพออบออกมาแล้วมันจะอร่อยเองทีนี้นิ้วค่ะกดลงไปให้สุดจนถึงก้นถาดเลยนะคะมันจะทำให้น้ำมันที่ข้างในไหลออกมาจากในรูที่เรากดไปนี่แหละค่ะอย่าไปกลัวนะคะกดไปเลยนะโอเคเดี๋ยวเราจะอบที่อุณหภูมิ230 องศานะคะไฟบนล่างค่ะ20 นาทีเดี๋ยวเราไปแต่งหน้าที่2กันค่ะอันนี้เรามาแต่งหน้าที่2ของฟอกคาเชียกันนะคะอันนี้ก็เชอร์รี่โทมาโต้เหมือนกันค่ะเราจะเปลี่ยนหน้าฟอกคาเชียตามต้องการก็ได้นะคะถ้าสมมุติว่าวันนั้นแบบอยากจะได้รสออเทนติกรสแซ่บหน่อยก็กะเพราเผ็ดใส่บนหน้านี้เลยค่ะใส่ใบกะเพราเยอะๆนะคะมันจะอร่อยมากวันนี้เรามาสไตล์ฝรั่งไปก่อน
สำหรับคนที่ไม่ชอบกินผักนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าเมนูนี้มันกินได้จริงๆ ส่วนตัวไม่ชอบกินผัก แต่อันนี้กินเอามาแล้วก็ข้าวโพดค่ะอันนี้ชอบข้าวโพดค่ะก็เลยเลือกเมนูนี้นะคะเป็นการส่วนตัวอีกเหมือนกันใส่เข้าไปเยอะๆค่ะอย่าไปกระเด็นแล้วก็โรยเกลือแต่งรสนิดเดียวค่ะในโดมีเกลืออยู่แล้วนะคะมันก็จะค่อนข้างเค็มทีนี้ก็โอลิฟออยล์เหมือนเดิมค่ะราดไปบนหน้าเลยนะคะ10 นิ้วเหมือนเดิมค่ะกดไปให้ถึงก้นถาดเลยนะคะกดให้หน้ามันลงไปข้างล่างทีนี้เราจะแต่งหน้าด้วยใบเบซิลแล้วก็เข้าอบที่อุณหภูมิ230องศานะคะ20 นาทีค่ะเฮ้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูตอนสุกกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะฟอคคาเชียของเราหน้าแรกนะคะเวลาเอาออกนะคะระวังน้ำมันนะคะเดี๋ยวเราตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเลยนะคะฟอคคาเชียจะเก็บไม่ได้นะคะพออบเสร็จแล้วก็เสิร์ฟร้อนแล้วก็ทานได้เลยค่ะเดี๋ยวนี้ตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปตัดอีกหน้านึงแล้วเดี๋ยวเรามาจัดจานกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะฟอคคาเชียของเราวันนี้นะคะมีทั้งทอมาโต้โรสแมรี่แล้วก็อันยันกับคอนเคอร์เนลเชอร์รี่ทอมาโต้ค่ะติดตามสูตรผสมแล้วก็วิธีการทำได้ที่ foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้นิลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ